ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปรินิพพานโตปัฏฐายะเอกูนัสสะเจตุเจตาตานิเอสังวัตระสหัสสานิอติกันตานิปัจจุปันนกาลวะเสนะประมาตัสสะตะยังกินังวาลวะเสนะปนะอุมวาโรโหติเอวังตัสสะภะคะวะโตปรินิพพานาศาสนายุตตาลันนาสัลลเกตภาจัตจังธัมโมโสตโพติสุธรรมะเสดุพระพุทธศาสนายุตานจำเดินแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระภูมิพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,499 พรรษาปัจจุบันสมัยเมษายนมาสฤกษ์ที่ 3อังคารวานขอพุทธปริพานเป็นกำหนดนับศาสนายุตานจำเดินแต่ปรินิพพานแห่งพระองค์สมเด็จพระภูมิพระภาคเจ้านั้นมีนัยยะอันจะพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้เบื้องหน้าแต่นี้จงตั้งสมณาหาจิตฟังธรรมภาจะแสดงต่อไปนี้โดยตลอดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอันนังปานังวัฏถังญาณังมาลาพันธังวิเศษนังไสยาวัฏถังสัทีไปยังทานวัตถุอิเมทัสสะอันนโตภะโตโหติวัฏโตโหติวันนโตญาณโตสุขโตโหติทีปโตโหติจักขุโตมนาปทายีละเตมนาปะปังอัคคัสสะตาละเตปุลักขังสรัตสรัตธาตาลาภีจะโหติเศถันโตเศธเศติตานังอัคทายีวรทายีเศธทายีติโยนโรทีคายุยะตวาโหติยัตยติปปัสสติเอเตนะจัตวัตเตนะวัตโหตุสัพพะอาโรติสุขันเจวะกุศลันจะอนามยังติสมัทุติสมัทุติสมัทุติทางพลังเจตสมิงรัตนตยสมิงสัมปจาทนะเจตโสสยิณบัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงคันนิกถาเป็นอริยประเทศมีเสพมาแต่ไหนแต่ไรพระพุทธเจ้าจะอุบัติจัดขึ้นในโลกก็มีทานวัตถุการให้กันและกันอยู่พระพุทธเจ้าจะไม่อุบัติจัดขึ้นในโลกทานวัตถุก็มีให้กันอยู่แต่ว่าทานมันหยัดไว้ในทานวัตถุน่ะสุดประการทานการให้จำเป็นทีเดียวต้องสงเคราะห์อนุเคราะห์ซึ่งกันและกันโลกซึ่งเป็นอยู่ได้นี้เริ่มต้นทีเดียวตระกูลต้องให้ทานในกันและกันถ้าไม่ให้ทานในกันและกันแล้วตระกูลอยู่ไม่ได้แม้ถึงเป็นกษัตริย์ปกครองประเทศต้องให้ทานในกันและกันไม่ให้ทานในกันและกันแล้วก็ปกครองประเทศอยู่ไม่ได้ยิ่งให้ต้องให้หนักมหากษัตริย์ต้องให้หนักให้ข้าราชบริพารน้อยใหญ่ต้องให้หนักเพราะการปกครองใหญ่ก็ต้องให้มากออกไปผู้ปกครองตระกูลเราตระกูลใหญ่ต้องให้หนักไปตระกูลน้อยก็ต้องให้น้อยไปตามส่วนถ้าให้ได้มากเท่าไรก็ตระกูลนั้นก็ยิ่งใหญ่หนักขึ้นไปการให้เป็นข้อสำคัญนักไม่ใช่เป็นของพอดีพอร้ายให้พิจารณาดูเถิดเราเกิดมาเป็นหญิงเป็นชายเมื่อเกิดมาจากตระกูลพ่อแม่เมื่อพ่อแม่ไม่ให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดเลยลูกหญิงลูกชายนั้นจะนับถือพ่อแม่เป็นแค่ไหนถือเรามากทีเดียวถือเรามากทีเดียวหรือไม่ฉะนั้นเพราะว่ามีสมบัติมากๆก็จะหาเรื่องจ่ายเอา
พ่อแม่แต่เห็นจะนอนตะแคงตายแล้วจะเห็นจะลืมตาตายแล้วไม่หลับตาตายแล้วสมบัติมากมายอย่างนี้ว่าต่างๆนั้นนะเพื่อจะแทะได้หาอุบายเสียสีต่างๆเพราะไม่ได้สมบัติเขาไม่ให้นี่ลูกหญิงลูกชายกับพ่อแม่ถึงขนาดนี้คนอื่นล่ะคนอื่นเมื่อไม่สงเคราะห์อนุเคราะห์ก็มาอยู่ด้วยทีเดียวหรือเรื่องทีเดียวนี่การให้นี่จำเป็นไหมไม่ใช่เป็นของไม่จำเป็นจำเป็นทีเดียวอันนี้วางตำรับตำราไว้พระพุทธเจ้าทำอุบัติจัดขึ้นในโลกพระตอนท่านอยู่องค์เดียวท่านก็แสวงหาอาหารบิณฑบาตจำเพาะท่านได้บ้างไม่ได้บ้างกับทางการท่านก็จะอดทนได้เมื่อมีผู้หลั่งสายติดตามท่านไปตั้งแต่ท่านออกแล้วปัญจวัคคีย์ก็ติดท่านไปทั้ง5 รูปด้วยกันแต่ว่าท่านเหล่านี้เลี้ยงตัวกันได้ทั้งนั้นเลี้ยงตัวได้ทั้งนั้นติดท่านไปดูแลท่านนั่นตอนนั้นท่านยังไม่สำเร็จแล้วท่านปัญจวัคคีย์มาแยกกันเสียท่านทำพุทธการกธรรมจะสำเร็จในเชียงใหม่ถึงมหาโพธิ์โดยลำพังตัวองค์เดียวมันกระโจนไม้ก็สงบไปได้บรรลุโพธิญาณในเชียงใหม่ถึงมหาโพธิ์นั้นและต่อจากนั้นท่านได้ออกโปรดสัมภสัตว์ทั้งหลายตั้งตนแต่พระปัญจวัคคีย์แสวงหาไปพบกับปัญจวัคคีย์ให้ปัญจวัคคีย์ได้บรรลุมรรคผลอัญญาโกณัญญาปฏิจจวาอัญญาโกณัญญาปฏิจจวาปมหานามอสุสีทั้ง5นั้นได้มรรคผลเป็นพระอรหันต์เหมือนท่านถึงแล้วเพราะท่านเหล่านั้นชำนาญในเรื่องอดมาแล้วก็ไม่เคยห่วงใยมากนักทรงให้ประกาศศาสนาแล้วไปโปรดที่ยศ55แต่สมเด็จมาผลแล้วทรงให้ประกาศศาสนาไม่ซ้ำรอยกันเพื่อได้พุทธศาสนากว้างขวางออกไปแล้วท่านก็เอาไปใส่ผู้ที่เข้ามาบวชอยู่กับด้วยท่านพระพิยราชกุมาร30นั่นก็เป็นราชกุมารคงจะเรียนผ่านมหาวิทยาลัยแล้วทั้งนั้นเลี้ยงตัวกันได้ไม่ต้องห่วงใยนักไปโปรดแค่ดิน1,3 ลูกถ้าเดี๋ยวสำเร็จมรรคผลแล้วท่านก็หอบหิ้วออกไปด้วยในเมืองราชคฤห์1,3 ลูกนั้นติดไปโปรดชาวเมืองราชคฤห์อีก12 ละหุดได้สำเร็จมรรคผลอยู่11 ละหุดเลยละหุดหนึ่งตั้งอยู่ในใจสมาคมเจ้านี้ท่านจะต้องอุปการะมากมายจริงต้องเป็นประมุขนำบิณฑบาตแต่พลเมืองทั้งหลายเหล่านั้นเพื่อจะให้ภิกษุบริษัทบวชเข้ามาในตอนหลังๆจะได้เลี้ยงตัวได้เหมือนท่านก็เอาพระทัยใส่อย่างนี้ไม่ได้ทอดทุระเลยสุพันเถบิณฑบาตันแสวงหาอาหารบิณฑบาตเลี้ยงให้เลี้ยงตัวอยู่ได้ศาสนาจะดำรงอยู่เพื่อกันไปสั่งสอนกันไปทีเดียวแต่ว่าถึงสั่งสอนไปจากหนึ่งเท่าใดก็ต้องเอาแบบใครใส่ในเรื่องทานการให้อยู่ต้องไม่ให้ทานก็ไม่สำเร็จประโยชน์อีกเหมือนกันนี่เป็นเรื่องไขสำคัญมารู้จักเรื่องไขสำคัญอันนี้แล้วก็คนมีปัญญาจะเป็นคนชั้นสูงชั้นใหญ่เพียงเท่าไรก็ได้ให้รู้จักทานการให้ถ้ารู้จักทานการให้จะเป็นคนสูงคนใหญ่เพียงเท่าไรก็เป็นได้อุตส่าห์ให้อุตส่าห์บำรุงไปอุตส่าห์หล่อเลี้ยงไปแต่ว่าคนมันมีสติปัญญานั่นหล่อเลี้ยงไม่เท่าไรนะมันก็วิ่งถูกไปเอาคนโง่เราจะต้องหนักหน่อยนึงนี่แหละการให้ดีเรียกว่าเป็นประเพณีของคนมีปัญญาไม่ใช่เป็นประเพณีของคนโง่คนมีปัญญาอยู่ในสถานที่ใดหญิงก็ดีชายก็ดีเป็นใหญ่ในที่นั้นเพราะทานการให้เป็นเพราะอนุเคราะห์เขาอยู่เสมอไปใหญ่ในที่นั้นไม่ต้องสงสัยคนมีปัญญาถ้าคนโง่ไม่มีปัญญาอยู่ในที่ไหนจมมืดอยู่ในที่นั้นไม่ให้ใครมีอะไรให้ไม่ได้ก็จะหมดก็จะสิ้นก็จะเปลืองไปให้แล้วเป็นหมดเป็นสิ้นเป็นเปลืองไปให้ไม่ได้
ให้ก็ได้สักน้อยเราจะหมดสิ้นจะเปลี่ยนไปซะแล้วนักข้าต้องอยู่คนเดียวอยู่คนเดียวเจ็บไข้ได้ทุกข์ไม่มีใครไปเยี่ยมไปเยือนเลยเพราะอะไรไม่มีอามิตรเครื่องล่อเลยไม่มีอาหารรางวัลอะไรสักนิดหนึ่งเขาก็ไม่เยี่ยมมีคนโง่เป็นอย่างนี้ฆ่าตัวเองทั้งเป็นคนฉลาดเลี้ยงตัวเองจ้างตัวเองทั้งเป็นส่งเสริมตัวเองทั้งเป็นมีคนฉลาดเพราะฉะนั้นนักอาจจะได้วางตำรับตำราไว้อันนังปานังวัฏถังยานังมาลากันทังมาลากันทังเสยยาวสังปฏิไปยังทานวัตถุอิเลทะทานวัตถุอันว่าทานวัตถุทั้งหลายอิเมเหล่านี้พระสัตว์ทานวัตถุทั้งหลายเหล่านี้สิบประการอันนังให้ข้าวปานังให้น้ำวัดถังให้ผ้าสำหรับนุ่งห่มสำหรับใช้สอยยานังให้เครื่องอุปการะแต่เครื่องไปมาแต่ยานให้ค่าโดยสารให้ยานให้ค่าโดยสารรถมอเตอร์ไซค์มีก็ให้ยานังมาลาให้ระเบียบดอกไม้ขั้นทังให้ของหอมวิเลปนังให้เครื่องลูกไล้สัญญาวัฏถังให้ที่นอนและที่พักอาศัยที่อยู่เป็นสุขเบิกบานสำราญใจสัญญาวัฏถังปฏิไปยังตามประทีปไว้ในที่มือตามประทีปไว้ในที่มือให้เขาเห็นทางสว่างติดอย่างนี้เพื่อประทานวัตถุคิดดูสิว่าเราให้อาหารเขารับประทานให้เท่าไรคนประทานมากคนไปเขาก็ได้รับสุขมากให้น้อยคนเขาก็ได้รับสุขน้อยแล้วแต่จะให้ข้าวให้คนที่ผู้คนก็มากในที่นั้นมันจะน้อยเรียกว่าอันนังปานังให้น้ำเราไม่มีน้ำใช้เขาเอาน้ำมาให้ก็ดีเวลาเราต้องการเขาน้ำมาให้ก็ดีหรือก็ให้น้ำมาเป็นแท่งๆเป็นถังๆเป็นสับๆเอาไว้เขาจะมีอุปการะคุณแต่เราเป็นแค่ไหนเราต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาอยู่เหมือนกันเขาให้น้ำวัดถังให้ผ้าสำหรับนุ่งห่มใช้สอยต่างๆนี่เราจะขอพระเดชพระคุณท่านเท่าไรให้ผ้ายานังเราจะไปในทางเหนือทางใต้เวลานี้เรารู้สึกทีเดียวให้สารถเรือเป็นข้อสำคัญนักต่อผ้าต่อมือให้ทีเดียวต่อหนทางให้ทีเดียวให้แสดงอุปการะในการไปมารถมอเตอร์ไซค์หรือรถยานพาหนะใดๆเหล่านี้เรียกว่ายานังทั้งนั้นถ้าเขาให้เราจะขอบพระเดชพระคุณเป็นแค่ไหนมาลาให้ระเบียบดอกไม้ไอ้ระเบียบดอกไม้รู้ว่าไม่สุขอะไรนักให้ระเบียบดอกไม้หรือว่าให้ดอกไม้สำหรับหอมและไม่หอมมีกลิ่นไม่มีกลิ่นนั่นแหละให้ดอกไม้ก็คิดนี่คือเวลาเราต้องการดอกไม้เขาให้เราจะขอพระเดชพระคุณเขาเป็นแค่ไหนเวลาเราต้องการถ้าไม่ต้องการดูก็อย่างนั้นแหละเวลาต้องการก็ถึงนั่นมาลาทังให้ของหอมนี่แหละเป็นที่ชอบใจแล้วก็มาใกล้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจสบายอกสบายใจขอพระเดชพระคุณท่านมากทีเดียวเรียกว่าทังวิเลปนังเครื่องลูกไล้เนี่ยสำหรับร้อนมาลูกเขาแล้วเย็นกายสบายใจหมดทั้งร่างกายเขาได้เครื่องลูกไล้หอมน้อยในสมาธินักเขาได้เครื่องลูกไล้ให้เกิดขึ้นอกขึ้นใจให้เกิดเย็นกายเย็นจิตเย็นกายเย็นใจเขาเรียกว่าเครื่องลูกไล้อย่างจีนเขาเล่นละครจีนเรื่องนี้เนี่ยเขาเอาสีไล่หน้าหรือเครื่องไล่เขามีแต่งให้เป็นรูปขึงขังขึ้นหรือให้เป็นรูปแปลกประหลาดลวงตาขึ้นนั่นมันก็เครื่องลูกไล่เหมือนกันแต่ว่าหนาขึ้นไม่ใช่บางแต่ว่าสิ่งเหล่านี้เมื่อเขาต้องการแล้วก็แผ่ไปให้เขาก็ขอบพระเดชพระคุณมากมายทีเดียวสัญญาวัฏถัง
สายยาที่นอนก็จะถังอาวาที่นอนที่อยู่พักพาอาศัยตลอดทั้งชาติก็ดีตัวตั้งตัวคราวก็ดีหรืออาสนะสำหรับนั่งพักพาอาศัยก็ดีเหล่านี้ไปให้ก็เป็นอันขอบใจมากทีเดียวสายยาจะถังนี้พอปฏิไปยังที่มืดตามประเทศไปให้เราไปเห็นเช่นนั้นหรือว่าเขาให้เราก็ต้องรักได้แค่ทีเดียวเราก็นับถือเขาทีเดียวหรือว่าเขานับถือเราอย่างนี้โลกอย่างนี้ต้องจำเป็นตำหนักตำราไว้อยู่ในโลกต้องประพฤติอย่างนี้ถ้าว่าหญิงก็ดีชายก็ดีประพฤติอย่างนี้แล้วหญิงคนนั้นชายคนนั้นแหละจะได้ชื่อว่าเป็นที่พึ่งของตนจะได้ชื่อว่าเป็นแม่ของคนหญิงหากว่าชายก็เป็นพ่อของคนให้นั่นแหละเป็นแม่เป็นพ่อทีเดียวมันไม่ก็พ่อแม่ให้ลูกคนอื่นให้ไม่ได้ให้ได้แต่ลูกให้ได้แต่ลูกก็ได้พ่อเด็กแม่คนอื่นมันก็ไม่ได้พ่อเด็กแม่พอให้ได้เหมือนลูกนั้นหมดทุกคนคนอื่นมันก็เรียกเป็นพ่อของแม่เหมือนลูกมันทุกคนนั่นแหละการให้สูงอย่างนี้ให้ถึงก็เป็นพ่อเป็นแม่เพราะฉะนั้นการให้เป็นตัวสำคัญทั้งติดอย่างนี้แหละจำไว้เป็นตำรับตำราเราเป็นมนุษย์ยังไม่ถึงชาติที่สุดแล้วต้องให้ถ้าไม่ให้แล้วไปในถ่ายภาคสนามมันกันดานไม่สมบูรณ์บริบูรณ์โดยทั้งจริงทั้งใจมันขาดตกบกพร่องถ้าว่าให้ไว้เนื้อให้ไว้ในมิตรอัตราแล้วไม่ขาดตกบกพร่องไม่ทุกข์ไม่ยากในระหว่างนั้นพอใช้พอสอนทีเดียวก็การให้เป็นตัวสำคัญท่านจึงได้วางเป็นตำรับตำราเลขแบบแผนไว้ว่าอันนาโตพละโตโหติอันนาโตพละโตโหติผู้ให้ข้าวสวยที่ผสมกระทะของอิ่มนี่ผู้ให้ข้าวโดยที่ว่าให้กำลังอันนาโตพละโตโหติผู้ให้ข้าวโดยที่ว่าให้กำลังแต่ว่าในที่นี้เนี่ยบอกแต่กำลังอย่างเดียวในที่อื่นให้ข้าวอย่างเดียวให้โภชนาหารอย่างเดียวโดยที่ว่าให้อายุวันตุขัพพละปฏิภาณะทีเดียวให้กำลังด้วยให้ปัญญาด้วยให้ความสุขด้วยให้ความสวยงามด้วยให้อายุด้วย5อย่างให้ข้าวอย่างเดียวแต่ว่าในที่นี้ท่านวางหลักไว้ผู้ให้ข้าวโดยที่ว่าให้กำลังอันนโทประโตโหติวัฏโทโหติวันนโทผู้ให้ข้าวสำหรับนุ่งห่มและใช้สอยเหล่านั้นโดยที่ว่าให้ความสวยงามที่ว่าให้ที่ว่าให้ความสวยงามให้ผ้าสำหรับนุ่งห่มใช้สอยต่างๆนั่นแหละที่ว่าให้ความสวยงามเกิดชาติใดพบใดให้ความสวยงามจะต้องติดตัวไปในชาติต่างเพราะตัวสร้างความสวยงามทั้งตัวไว้เพื่อให้ข้าวโดยที่ว่าให้กำลังได้ให้อาหารได้แล้วตัวชาติใดพบใดตัวจะต้องมีกำลังไม่ขาดตกบกพร่องตลอดชาติทุกชาติไปมาชาติไหวก็ให้เขาตัวได้สร้างกำลังทุกตัวไว้แล้วที่ต้องจ้างไว้อย่างนี้ญาณโทสุขโทโหติผู้ให้ญาณเรื่องอุปการะแต่การไปมาหรือค่าอุปการะค่ารถค่าเรือให้สำเร็จในการไปมาได้ผู้นั้นได้ชื่อว่าให้ความสุขแท้ๆญาณโทสุขโทโหติผู้ให้ญาณได้ชื่อว่าให้ความสุขจะให้เขาไปรถไปเรือได้เขาก็ได้รับความสุขเท่านั้นเมื่อตัวสร้างความสุขของตัวไว้เช่นนี้แล้วตัวชาติต่อไปนะความสุขต้องอยู่กับตัวญาณตัวไม่ขาดตกบกพร่องแล้วชาติต่อไปต้องมีสำหรับใช้ทุกขณะทุกเมื่อครับเพราะตัวได้สั่งสมอบรมในเรื่องญาณที่ตัวไว้นี่คือว่าญาณโทสุขโทโหติทีปโทโหติจักขุโททีปโทโหติจักขุโทผู้ให้ประทีปก็คือให้ใจนี่เองผู้ให้ประทีปไม่ชื่อว่าให้ในตาให้ความเห็นก็จริงละในเมื่อมือเขาจุดประทีปตามไว้ให้เราเดินพ้นทางได้สะดวกได้ชื่อว่าถ้าว่ามืออยู่เช่นนั้นมันก็ไม่เห็นอะไรมันมีในตาเหมือนไม่มีในตา
เมื่อสว่างขึ้นเป็นนั้นก็ได้ชื่อว่ามีเมตตาขึ้นไม่ใช่ว่าให้ในตานั่นเองผู้ให้จะที่ไม่ใช่ว่าให้ในตาทีปโทโหติจักขุโททีปโทโหติจักขุโทเป็นผู้ให้จะที่ไม่ใช่ว่าให้ความไม่ใช่ว่าให้ความเห็นไม่ให้ในตานี่เป็นหลักสำคัญเกิดชาติใดพบใดในตาทั้งตัวนั้นไม่ต้องรักษาโรคแล้วทุกชาติทุกภพไปถ้าตัวให้ในตาสร้างในตาของตัวไว้ไปแล้วสมบูรณ์บริบูรณ์นักชาตินับพบไม่ควรก็สร้างในตาของตัวไว้เป็นอันดีไปแล้วนี่ในบาทคาถานี้แก้ไขในเรื่องการให้แก้ไขเรื่องการให้ไม่ใช่เท่านั้นยังแก้ไขอีกบาทคาถาต่อไปว่ามนาปทายีละเตมนาปังมนาปทายีละเตมนาปังผู้ให้ของดีผู้ให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใจมนาปทายีผู้ให้ของชอบใจละเตผู้นักทังย่อมได้ของชอบใจถึงใดที่มาถึงตัวแล้วชอบใจทั้งสิ้นถ้าตัวได้สั่งสมของชอบใจทั้งตัวไว้ก็ให้ของที่ไม่ชอบใจก็ตรงกันข้ามได้ของที่ไม่ชอบใจให้ของที่ชอบใจได้ของที่ชอบใจตรงกันข้ามอย่างนี้ให้อุตสาห์พยายามที่จะให้สิ่งหนึ่งสิ่งใดนะต้องเป็นของต้องเป็นที่ชอบใจทั้งตัวได้ชื่อว่าให้ความหวังให้ความสมหวังของตัวทุกภพทุกชาตินับชาติในส่วนไว้ต่อไปข้างหน้าเป็นของตัวแท้ๆที่ตัวให้นั้นซึ่งก็มานาตทายีละเตปุนักขังอัพทัพจะพาตาละเตปุนักขังให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศอัพทัพจะพาตาละเตปุนักขังให้ของเลิศย่อมได้ของเลิศเลิศเพียงแค่ไหนก็แล้วแต่คุณแล้วแต่วัตถุนั้นๆแล้วแต่กาละนั้นๆแล้วแต่ประเทศนั้นๆที่เขานิยมนับถือกันว่ารัชทาตาลาภีสโหติให้ของชอบใจย่อมได้ของชอบใจสิ่งใดที่ชอบใจว่าอยากจะได้ของที่ชอบใจอยู่แล้วก็ให้ทำให้สร้างของที่ชอบใจของตัวไว้บริจาคทานแต่กรรมนะรามมนาจารย์ยาตกวันหนึ่งพระสังฆจานาถาให้ของชอบใจย่อมได้ของที่ชอบใจอยู่เมืองนิอัตราจงอุตสาห์พยายามสั่งสมทั้งตัวไว้เสียเมื่อตัวมาประสบพบพุทธศาสนาแล้วต่อไปในภายหน้าเมื่อรู้ข้อทั้งหลายเหล่านี้แล้วต้องสั่งสมทั้งตัวเสียย่อมเป็นของตัวแท้ๆใครทำเป็นของคนนั้นคนอื่นจะแย่งชิงอย่างนี้ยังได้ไม่ได้เวทันขับโตเสถบุเตติฐานังให้ของดีได้ของดีเศษขันถับโตเศษขับโตเศษธรรมเศษฐานังให้ฐานะอันเลิศย่อมเข้าถึงซึ่งฐานะอันเลิศให้ฐานะอันเลิศย่อมถึงซึ่งฐานะอันเลิศฐานะอันเลิศมาเป็นขนาดที่เขาได้กันในบัดนี้ฐานะอันเลิศเป็นชั้นขึ้นไปในทางราชการเราก็เห็นมียศถาบรรดาศักดิ์เป็นชั้นขึ้นไปนั่นเกิดจากผู้ให้เท่านั้นถ้าไม่ให้ก็ไม่ได้เหมือนหญิงก็ดีชายก็ดีเราใช้อยู่ก็ต้องให้ฐานะมันให้ฐานะในเป็นใหญ่ในหน้าที่การงานนั้นให้มันเป็นหัวหน้าการงานขึ้นให้มันมีตำแหน่งในหน้าที่การงานนั้นขึ้นก็ได้ชื่อว่าให้ฐานะอันเลิศเหมือนกันตลอดไปก็ย่อมได้ประสบฐานะอันเลิศไปตามการตามควรแม้ว่าเป็นกษัตริย์ฐานะอันเลิศเหล่านี้ท่านจะทำได้ตามพระสุภาพสไตล์ของท่านหรือเป็นนายกก็ให้ฐานะอันเลิศที่ได้เมื่อให้ฐานะอันเลิศก็ย่อมประสบเป็นฐานะอันเลิศอัคคทายีวรทายีเศรษฐายีติโยนโรอัคคทายีเศรษฐายีติโยนโรคนใดให้ของเลิศให้ของเป็นที่ชอบใจให้ของเสริฐ
จะไปเกิดในที่เช่นใดๆอีทายุยะตวาโหติยอมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆจะไปเกิดยัตถุปปัจจติจะไปเกิดในที่ใดๆอีทายุยะตวาโหติยอมเป็นผู้มีอายุยืนมียศในที่นั้นๆนี่ผู้เหล่านี้ต้องมีที่เกิดอย่างนี้เอเตนะสัจวัตเทนะเพื่อสัจวาจาภาสิทธินี้เอเตนะสัจวัตเทนะโดยวาจาภาสิทธินี้สวัสดิ์โหตุสัพพะเพราะความสวัสดีจงมีและสุขอันหนึ่งและสุขเกิดจากความไม่มีโรคและอนามัยเป็นอันดีจงมีแก่ท่านทั้งหลายในการทุกเมื่อสัจวาจาภาสิทธินี้ขอความสวัสดีจงมีขอความสวัสดีขอความสวัสดีและสุขเกิดแต่ความไม่มีโรคและอนามัยเป็นอันดีจงเกิดมีแก่ท่านทั้งหลายในการทุกเมื่อติธรรมทุติธรรมทุติธรรมทุอีพังพลังเอตัจมิยัตนะตยสัมปัสสะตนะเจตโสขอจิตอันเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้มีขอผลแห่งจิตอันเลื่อมใสในพระรัตนตรัยนี้มีจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จจงเป็นผลสำเร็จทุกประการดังรับประทานนิสัชนามาตามวาระบาลีคือความเป็นสยามมหาศาลนี้เนื้อความของพระบาลีแท้ๆออกจากกระแสวาระบาลีไม่ขาดเสื่อมต่อจากนี้จะอธิบายขยายความเป็นลำดับไปว่าอันนะโทพระโทอันนะโทอธิบายเป็นลำดับไปว่าอันนางปานังวัฏถังยานางมาลากันทางสัญญาสังปฏิไปยังทานวัตถุเนธจะทานวัตถุสิบประการนี้วัตถุเป็นเครื่องให้ทานเรียกว่าทานวัตถุวัตถุเป็นเครื่องให้ทานสิบประการเหล่านี้เราก็ใช้อยู่เสมอข้าวก็ใช้อยู่ก็ได้รับประทานกันแต่ว่าเป็นของมีค่าไม่ใช่ของไม่มีค่ามีค่าหมดทั้งประเทศทุกประเทศไม่ว่าประเทศไหนนิยมกันนักเรื่องอาหารนี้แต่ว่าอาหารบางประเทศบางประเทศก็นี่แล้วแต่ฉากหลังที่หล่อเลี้ยงประเทศนั้นๆเขาหยาบวิชาหยาบไม่ละเอียดก็ได้สอนได้อาหารตามแจกเราทำไมว่าฉากหลังมีวิชาละเอียดภาษาวิชาไม่ได้ดีก็ได้ของประณีตหล่อเลี้ยงประเทศของตัวเป็นตัวรักษาฉากหลังนั่นเป็นตัวสำคัญฉากหลังนี่เราก็นับถือนะไม่ใช่เราไม่นับถือเมื่อไรฉากหลังน่ะคือใครอยากจะรู้ฉากหลังติดตัวเรามานี่ให้เราเป็นอยู่นี่แหละเราเป็นอยู่ก็ได้ไม่เป็นอยู่ตายไปเฉยก็ได้มีฉากหลังที่นั่นถ้าไม่มีแล้วก็มันก็เป็นอยู่ได้สิมันจะตายได้ยังไงมีฉากหลังแต่ว่าผู้ปฏิบัติศาสนาทั้งที่สุดทั้งมนุษย์อุบาสกอุบาสิกาไม่ควรจะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ตัวของตัวเสียควรจะรู้ชี้ตัวของตัวรู้ชี้ยังไงแต่ตัวของตัวมีฉากหลังให้ตัวเป็นอยู่ได้ให้ตัวสูงก็ได้ให้ตัวต่ำก็ได้ให้ตัวอดก็ได้ให้ตัวจนก็ได้ให้ตัวมีก็ได้ไอ้นี่ฉากหลังนี้นะเพราะว่าใครน่ะเป็นฉากหลังนั่นนี่ฉากหลังนี่เป็นตัวสำคัญให้มนุษย์เป็นอยู่หญิงก็ดีชายก็ดีให้เป็นคนชั้นสูงก็ได้ให้เป็นคนประณีตก็ได้ให้เป็นคนเป็นที่ไหว้ที่เคารพที่สักการะบูชาเขาทั้งหมดก็ได้ให้เขาติเตียนว่ากล่าวนินทาก็ให้นินทาด่าแช่งก็ได้ฉากหลังนี่แหละเป็นตัวสำคัญนะถ้ารู้จักฉากหลังแล้วก็ไปให้ถึงให้เป็นกันเองกับฉากหลังเสียถ้าทำได้อย่างนี้ตัวเองจะเบาใจเพียงแค่ไหนเป็นมนุษย์คนหนึ่งถ้าไม่รู้จักฉากหลังไม่เข้าถึงฉากหลังแล้วก็ตัวเองจะหนักใจแค่ไหนจะไม่สะดวกในใจแค่ไหนเพราะความเป็นอยู่ก็ไม่ใช่ทั้งตัวความดีความชั่วที่ตัวกระทำเหล่านี้ไม่ใช่ทั้งตัวทั้งนั้นท
ทำชั่วเขาจะให้ความดีก็ได้ทำดีเขาจะให้ความชั่วก็ได้แต่ฉากหลังไม่เป็นของตัวนี่วางใจไม่ได้เมื่อวางใจไม่ได้ก็ต้องลำบากใจอยู่ขนาดนี้เมื่อเป็นเช่นนี้ต้องเรียนให้รู้จักฉากหลังรู้จักเป็นขั้นๆไปนะฉากหลังนี่เป็นตัวสำคัญมนุษย์นี่เป็นตัวฉากหน้าละมนุษย์หญิงชายที่มานั่งฟังเทศน์ประเทศที่นี่เป็นฉากหน้าละฉากหลังมีฉากหลังจะติดอยู่ข้างในเลยให้เทศอย่างนั้นอย่างนี้ให้เทศอย่างนั้นอย่างนี้ผู้ฟังก็อยู่ข้างในเหมือนกันไอ้การรู้ก็นั่งไปไอ้ฉากหลังก็กระตุ้นไปไอ้ฟังให้จำเท่านั้นจำเท่านี้จำเท่าโน้นนั่นอีกฉากหนึ่งนี่อีกชุดหนึ่งฉากหลังเข้าไปก็ไอ้กายที่ฝันออกไปไอ้กายที่ฝันนั่นเป็นฝันนะและไอ้กายที่ฝันนั่นแหละมีฉากหลังอีกมีกายทิพย์เป็นฉากหลังทั้งกายมนุษย์และกายมนุษย์ละเอียดไปไอ้กายมนุษย์ละเอียดนั่นแหละกายมันกายไอ้กายทิพย์นั่นแหละที่เป็นฉากหลังทั้งกายมนุษย์ละเอียดนั่นแหละมีฉากหลังอีกเขาเรียกว่ากายทิพย์ละเอียดไอ้กายทิพย์ละเอียดนั่นแหละมีฉากหลังอีกเขาเรียกว่ากายรูปทรงในกายรูปทรงมันมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายรูปทรงละเอียดในกายรูปทรงละเอียดมันมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายรูปทรงในกายอรูปพรหมมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายรูปพรหมละเอียดในกายรูปพรหมละเอียดนั้นมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมในกายธรรมนั่นมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมละเอียดในกายธรรมละเอียดนั่นมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมเรียกว่ากายธรรมเป็นโสดากายธรรมเป็นโสดามีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมเป็นโสดาละเอียดกายธรรมเป็นโสดาละเอียดมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมเป็นจักรพรรดิกายธรรมเป็นจักรพรรดิอีกเรียกว่ากายธรรมเป็นจักรพรรดิละเอียดกายธรรมเป็นจักรพรรดิละเอียดนั่นมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระอนาคากายธรรมเรียกว่ากายธรรมพระจักรพรรดิกายธรรมพระจักรพรรดิมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระจักรพรรดิละเอียดกายธรรมพระจักรพรรดิละเอียดนั่นแหละมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระอนาคากายธรรมพระอนาคามีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระอนาคาละเอียดกายธรรมพระอนาคาละเอียดนั่นแหละมีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระอรหันต์กายธรรมพระอรหันต์มีฉากหลังอีกเรียกว่ากายธรรมพระอรหันต์ละเอียดกายธรรมพระอรหันต์กายธรรมพระอรหันต์ละเอียดกายธรรมพระอรหันต์กายธรรมพระอรหันต์ละเอียดนี่แหละผู้เทศนี่กวดเข้าไปจากหลังนี่แหละ5 ปี 25 ปียังไม่เต็มดีการเดิน8หลังนั่นเป็นปีเป็นเดือนเป็นวันพอดีอย่าให้หมดฉากหลังนี่อย่าให้สุดฉากหลังนี่อย่าให้สุดฉากหล่อเลี้ยงแบบนี้ยังไม่สุดผู้เทศเนี่ยก็ยังเป็นเบาเขาอยู่ยังเป็นเบาเป็นพาดเขาอยู่ยังเอาตัวรอดไม่ได้เพราะอะไรไปยังไม่สุดฉากหลังยังปกครองเราอยู่นี่ไปต้องไปให้สุดเมื่อไปสุดแล้วเราจะเห็นฉากหลังในฉากหลังก็ไปอีกเมื่อไปสุดแล้วเราจะไปพบฉากหลังในฉากหลังอีกฉากหลังในฉากหลังนี่จะมีอีกเท่าไรเรายังจะรู้ไม่ได้เพราะเราไปยังไม่สุดนี่แหละฉากหลังเรานี่แหละหญิงดีชายก็ดีที่สุดสามเณรควรจะรู้ถ้าไม่รู้ก็เสียคนทีเดียวเป็นบ่าวเป็นท่ายก็หมดทั้งชาติเอาตัวรอดไม่ได้ที่เรียกว่าปัญหาทาโตทานิสินั่นไม่ผิดละไม่ได้ขาดเกินเลยทีเดียวเพราะอะไรเพราะไม่รู้ฉากหลังก็เป็นบ่าวเป็นท่ายเขาไปพอรู้ฉากหลังบังคับขาท่ายแล้วก็เลิกเป็นบ่าวเป็นท่ายเขามันก็เป็นเจ้าเป็นนายชาวบ้านมีเป็นตัวสำคัญนะให้เข้าใจทีเดียวให้เข้าใจให้แน่ทีเดียวเมื่อเข้าใจแน่แล้วก็เราจะต้องเริ่มต้นถึงจะชาตินี้ทีเดียวจะรอไว้ไม่ได้เพราะว่าชาตินี้ยังไม่รู้ฉากหลังยังไม่พบฉากหลังเราจะต้องยอมตายถ้าเข้าถึงฉากหลังไม่ได้เราจะต้องยอมตายต้องเข้าถึงฉากหลังให้ได้ไอ้ที่ปกครองเราลับๆนี่ใช้เราลับๆนี่เราไม่รู้เลยพระนักดมเรามาตัวเองพอไปเห็นกายมนุษย์ละเอียดเท่านั้นทรงรับสั่งแล้วอเนกตาติสังขารังสันธาติสังอนิจจสังหาการังโตสันโตสัทธาตินั่นทรงรับสั่งแล้วเราที่เรียนไหว้ใจเกิดไม่รู้จะจบนี่เพราะท่านนี่เองท้ายเราเรียนไหว้ใจเกิดไม่รู้จะจบเมื่อไปพบท่านหนึ่งแล้วไปพบจนกระทั่งถึงไอ้ตัวสร้างบ้านสร้างเรือนตามมาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาสร้างบ้านสร้างเรือนสร้างกายท่านอย่างนี้จบนั่นไปพบเรื่องนั้นก็ยิ่งทำลึงยกใหญ่ทีเดียวถึงได้ทำลายล้างตามมาตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาเสีย
ออกจากใจพบไปลบออกจากใจพบไปตามปัญหาเพราะว่าปัญหาเรื่องว่าปัญหาทำอะไรกันไม่ได้แต่ว่าทำไม่ได้ขั้นยับขั้นละเอียดนั้นอยู่ในปกครองเขาฉากหลังโน้นไอ้ฉากหลังใหญ่โตโน้นยังบังคับสมณโคดมอยู่เราจะไปให้พ้นให้เลยที่ฉากหลังที่บังคับสมณโคดมอยู่พระอรหันต์อยู่พระเจ้าอยู่มากน้อยเท่าไรจะไปให้เลยทั้งหมดทีเดียวไม่มีฉากหลังต่อไปนั่นเลยเราจะเอาตัวรอดได้แล้วต่อไปไม่ถึงขนาดนั้นเรามาพบพุทธศาสนาคราวนี้ก็เสียคราวเหมือนกันเอาตัวรอดไม่ได้ทำไมเอาตัวรอดไม่ได้ล่ะต่อไปไม่ตลอดฉากหลังไม่เอาตัวรอดได้มันก็ยังเป็นบ่าวเป็นทาสเขาอยู่นั่นมาเป็นเช่นนั้นแล้วก็เราจะต้องขาดขั้นทีเดียวจะต้องขาดขั้นทีเดียวต้องตายทีเดียวเป็นตายเข้าไปอย่าเข้าใจว่าไอ้ที่เขาใช้ให้ทำตัวโดยกายโดยวาจาโดยใจเขาก็คิดให้ทำอย่างนั้นเขาก็คิดให้ทำอย่างนี้น่ะไอ้นั่นเขาเป็นบ่าวเป็นทาสเขาสิเขาต้องใช้ในตามชอบใจไอ้ที่ทำผิดวินัยสักคนตีเหลวไหลคนตีให้กลายเป็นคนเลวคนเปลวไปนี่เพราะอะไรล่ะเพราะไอ้ฉากหลังนั่นบังคับเขาไม่ได้แกล้งไอ้ฉากหลังนั่นบังคับไม่รู้เท่าทันฉากหลังบังคับเสียหายคนตีเหตุนี้แหละให้ระวังฉากหลังเป็นตัวสำคัญจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสากลโลกทั้งสิ้นจะทำงานใหญ่งานโตงานย่อยจะเท่าหนึ่งเท่าใดแต่ระวังให้รอบตัวทีเดียวระวังให้รอบตัวทางหน้าทางหลังแล้วนี่ระวังให้รอบตัวทีเดียวเพราะว่าทันทางหน้าทางหลังได้เหล่านี้แล้วก็การงานเหล่านั้นจะสำเร็จทุกสิ่งทุกประการแต่ว่าให้ทันทางหน้าทางหลังให้ดีนะเพราะว่าทันไม่ดีแล้วก็แต่เดี๋ยวก็ไปงอหลักที่ใดที่หนึ่งจะไม่ทันจะไปโทษเขาไม่ได้เราไม่เท่าทันเขาเหตุนี้แหละเราจะเริ่มต้นให้ทานให้บริสุทธิ์ในใจให้เบิกบานทีเดียวจะได้เกิดปัญญาละเฉลียวฉลาดขึ้นขั้นที่สองประคองใจของเราเจตนาของเราให้อยู่ในศีลแล้วเดี๋ยวเจตนาหังสิกเวสีหลังเจตนาบริสุทธิ์ในองค์ทั้งห้าหรือทั้ง8ทั้ง10เจตนาบริสุทธิ์ในปานาติบาตินาทานาตาเมมุสาสุราเหล่านี้หรือเจตนาบริสุทธิ์ใน8หรือเจตนาบริสุทธิ์ใน10ก็แล้วแต่จะบริสุทธิ์ได้แค่ไหนรักษาความบริสุทธิ์ของกายวาจาใจให้มั่นและอย่าให้คลาดเคลื่อนแล้วแก้ไขใจให้ใสเราจะได้เห็นฉากหลังชัดหนักขึ้นทุกทีไปแก้ไขใจใสจะได้เห็นฉากหลังชัดหนักขึ้นทุกทีไปเมื่อให้ทานประพฤติความบริสุทธิ์เป็นศีลรักษาใจให้ใสเป็นปัญญาเนื่องนึกอัตราทั้งวันทั้งคืนเป็นไว้จะหลับก็ตื่นแล้วก็เป็นอย่างนั้นอยู่เสมอไปจะเป็นอะไรก็เป็นไปและหมายจะไปในที่สุดฉากหลังให้ได้เพราะว่าไม่สุดก็ตายแต่ชาติไม่ยอมกันเด็ดขาดจ้ะไม่ยอมกันแล้วที่จะเลิกไปจะไม่เอาใครจะชวนให้เลี้ยวรถนะให้เสียเวลาเถอะนอนเถอะคุยเถอะจะทำผิดลูกผิดทางฉากหลังก็จะมีแล้วก็ขัดหัวแล้วก็ไม่ยอมไม่เชื่อเด็ดขาดจ้ะวันนี้มันคนเปล่าคนพลาดซะนี่แล้วจะไปชวนให้เราเป็นบ่าวเป็นทาสซะอีกล่ะเราจะไปเห็นอะไรด้วยล่ะเราไม่ยอมเด็ดขาดทีเดียวเราจะไปให้ตลอดให้เลยฉากหลังแล้วนี้ให้ได้ให้ถึงที่สุดฉากหลังให้ได้ใครจะทำไปบ้างเราก็ไปสวนไปทีเดียวนี่วิชาวัดบัดน้ำมีอยู่แล้วเวลานี้วิชาตะลุชามีวิชากดฉากหลังแล้วนี่คือธรรมกายปรากฏอยู่แล้วเขากำลังตรวจอยู่แล้วเขากำลังทำกันอยู่แล้วนี่แหละของจริงพระเนรไม่รู้จักของจริงแล้วก็อย่าโกงตัวเองอย่าดูถูกตัวเองให้อุตสาห์พยายามกดฉากหลังทั้งตัวให้สุดให้ได้ถ้าไม่สุดตัวแล้วก็ทำไม่สุดฉากหลังตัวก็เป็นบาปเป็นทาสเขาอยู่นั่นไม่ต้องไปสงสัยมารู้มาเข้าใจดังนี้แล้วตัวก็จะได้บรรลุผลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลหาประมาณนี้ได้พระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่งไปพบกันข้าวแต่เราไปไม่สุดท่านก็จะยิ้มในพระทัยว่าอันนี้มันโลกสุดท้ายจริงอันนี้มันคนมีปัญญาจริงอันนี้เป็นผู้หญิงก็มีปัญญาจริงอันนี้เป็นผู้ชายก็ฉลาดจริงไม่ใช่คนโง่นอกจากนั้นถ้าว่าไม่พยายามสุดฉากหลังเช่นนี้แล้วก็มันบ่าวทาส
ไม่ใช่คนฉลาดจะได้เอาไปเกณฑ์ไม่ได้ให้แน่นอนอย่างนี้นะแน่นอนอย่างนี้แล้วจะเอาตัวรอดได้แต่เข้าใจนะว่าเขาใช่เราท่านนั้นใช่เราท่านนี้เป็นบ่าวเป็นท่าเขานะเพราะเราไม่ทันทางหลังแล้วนี่เขาก็ใช่เราตามเข้าใจใช่เป็นบ่าวเป็นท่าตนตีถึงจะมีปัญญาแค่ไหนก็ตามใช่เป็นบ่าวเป็นท่าตนตีเหตุนี้ต้องแก้ไขทีเดียวต้องการให้สุดทางหลังให้ได้เริ่มต้นดังกล่าวแล้วต้องบริจาคทานใจเบิกบานสันดานใจทำใจให้ใสเบิกบานสันดานความบริสุทธิ์เจตนาให้ดีบริสุทธิ์ทางกายทางวาจาทางใจให้สะอาดและทำใจให้ใสให้ดีแล้วก็ดูฉากหลังใดฉากหลังกับพุทธทีเดียวทั้งวันทั้งคืนเป็นไว้แต่หลับนะตื่นแล้วก็ไม่ได้รอข้อละไปให้สุดให้ได้ไม่สุดไม่ยอมกันเด็ดขาดถ้าเราไม่ไปเราจะตายเราไปเราก็ตายไปหรือไม่ไปล่ะไม่ไปก็ตายในทีเดียวทีจะตายมนุษย์เราทุกคนจะไปไม่ไปล่ะไม่ไปก็ตายไปดีกว่าไม่ไปไอ้นั่นมันตายเปล่าหาหลักฐานไม่ได้จะไปหากจะไปมันจะได้ถึงแค่ไหนก็แล้วแต่แค่นั้นต่อไปอีกไม่ถอยหลังจากกันนี่แหละนับว่าเป็นคนมีปัญญาดำเนินแนวทางพุทธศาสนาต้องดำเนินอย่างนี้เป็นทางสูงสุดในพระพุทธศาสนาที่ได้ชี้แจงแสดงมานี้ตามวาระบาลีคลี่ความเป็นสยามภาษาตามมัตตยาธิบายแต่สมควรแด่เวลาว่าอันยังเจนังนาทิเพื่ออื่นไม่ใช่ที่ถึงอันจะเกิดของเราท่านทั้งหลายเจนังเมรัตนตยังรัตนไตรเป็นที่ถึงอันจะเกิดของเราท่านทั้งหลายเอเตนะสัจวัตเทนะเดินหน้าความสัตย์อ่านธรรมปฏิบัติตั้งแต่ตนจนอวสานทางอ่านธรรมปฏิบัติตั้งแต่ตนจนอวสานนี้เพื่อข้าตัวผีพระวันตุเตขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดนี้แด่ท่านทั้งหลายทั้งสฤหัสบรรพชิตบรรดามาสโมสรในสถานที่นี้ทุกคนนาหาธรรมภาพที่แจ้งแสดงมาแต่สมควรแด่เวลาสมมุติจะติท่านในสภาโดยอาจจะนิยมความเพียงเท่านี้เอวังก็อีหรือก็กาละนี้